บนโซเชียลแชร์ว่าหมอผู้ใหญ่ปีนบันไดเปลี่ยนหลอดไฟแหงนหน้ามากเกินไปกระดูกก้านคอกดทับเส้นเลือดสมองจนต้องนอนไม่รู้สึกตัวชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยาครับการแหงนหน้าทำให้กระดูกกดทับเส้นเลือดสมองจนทำให้สมองขาดเลือดได้เลยเหรอครับค่อนข้างยากครับอย่างมากก็คือเพียงแค่ทำให้เลือดไปเลี้ยงตรงก้านสมองลดลงชั่วคราวเฉยๆซึ่งคนไข้มักจะมาด้วยเรื่องของเวียนศีรษะอาจจะมีหมดสติชั่วคราวเป็นลมนะฮะประสาทสัญญาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบประสาทไขสันหลังก็ยืนยันเช่นกันแหงนคอแล้วจะทำให้อัมพาตเนี่ยมันต้องถึงขนาดกระดูกสันหลังแตกหักหรือเส้นเอ็นฉีกขาดเกิดอุบัติเหตุคอสะบัดอย่างรุนแรงพวกนั้นอาจจะทำให้อัมพาตได้แต่เพียงการแหงนคอธรรมดาไม่สามารถทำให้เป็นอัมพาตได้แต่ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุจะแหงนจะหันก็ควรระวังเส้นเลือดจะมีอยู่2คู่หน้ากับคู่หลังคู่หลังจะค่อนข้างเล็กในคนที่อายุมากๆก็จะมีความเสื่อมถ้ามีการแหงนมากๆก็จะมีการกดเบียดของเส้นเลือดหรือหันไปด้านข้างเนี่ยอาจจะมีการบิดของเส้นเลือดบางส่วนปริมาณเลือดไปเลี้ยงก้านสมองก็จะลดลงทำให้เวียนศีรษะเป็นลมหมดสติมีอุบัติเหตุตามมาเช่นอาจจะล้มศีรษะฟาดถ้าเมื่อไหร่แหงนคอแล้วมีอาการปวดแสดงว่าอันนั้นเกินข้อจำกัดของแต่ละบุคคลแล้วก็ไม่ควรจะแหงนมากเกินไปหรือการก้มก็เหมือนกันคนที่เป็นกระดูกสันหลังส่วนคอที่มีความเสื่อมเนี่ยไม่ควรจะหันเร็วเกินไปอาจจะทำให้หมอนรองกระดูกมันเคลื่อนออกมากดเส้นประสาทได้อาจจะต้องไปทั้งตัวไม่ใช่ไปเฉพาะแค่ศีรษะเพื่อลดโอกาสภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองลดลงชั่วคราวที่แชร์กันมาพร้อมกันยังมีสูตรกินเปลือกแตงโมแก้ปวดต้นคอถึงบั้นเอวหายใน5 นาทีไม่แนะนำครับเป็นไปไม่ได้ยาแก้ปวดที่มีฤทธิ์แรงที่สุดดูดซึมเข้ากระแสเลือดส่วนใหญ่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าภายใน5 นาทีนี่มันจะเร็วเท่ากับการฉีดยาแก้ปวดเข้าทางเส้นเลือดแล้วคนที่ปวดต้นคอถึงบั้นเอวจะทำยังไงดีครับอาจจะปวดแค่กล้ามเนื้อก็ได้แค่พักก็หายส่วนถ้าใครไม่ปวดเปล่าๆแต่ปวดร้าวด้วยต้องไปตรวจนะครับเมื่อไหร่มีอาการปวดคอร่วมกับอาการปวดร้าวลงแขนหรือชาตามมือมีอาการอ่อนแรงของขาทั้ง2 ข้างอันนี้เป็นอาการบ่งชี้แล้วว่าเป็นเรื่องของกระดูกสันหลังควรจะพบแพทย์สุดท้ายเขายังแชร์เตือนว่าการนวดจับดัดคอเสี่ยงเส้นเลือดสมองฉีกขาดผนังหลอดเลือดฉีกขาดเนี่ยเจอในคนปกติก็ได้แต่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้จริงหลีกเลี่ยงการทำโยคะที่เอาหัวอยู่ที่พื้นแล้วขาชี้ขึ้นฟ้าหรือทำไคโรแพคเตอร์ที่มันรุนแรงสะบัดคอแรงๆเพื่อให้เกิดเสียงดังกรอบขึ้นมาอาจจะไม่ดีนะพอทำบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผนังหลอดเลือดเกิดการฉีกขาดได้ง่ายและยังเตือนว่าการกดจุดที่ท้ายทอยเสี่ยงโดนเส้นเลือดทำให้ตามืดส่วนนี้เส้นเลือด2 คู่เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปในรูหุ้มล้อมรอบเลยกระดูกสันหลังกดก็คงไม่น่าเกิดปัญหายกเว้นว่าบิดหรือดัดจะมีความเสี่ยงมากกว่าเรื่องของกดจุดแต่สรุปแล้วข้อความที่แชร์กันนี้เป็นอย่างไรครับข้อความนี้ควรแชร์ในส่วนที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องส่วนข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่แนะนำให้แชร์ครับข้อความนี้ไม่ได้เป็นความจริงไม่ควรจะแชร์ต่อเพราะว่าจะทำให้ไม่มีใครกล้าเงยหน้าอีกเลยไม่ว่าอยู่ในวัยไหนก็ควรใช้ร่างกายอย่างเหมาะสมพอดีนะครับยังมีหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เรื่องน่าตกใจที่ส่งมาส่วนใหญ่จะไม่จริงขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณก่อนส่งต่อนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และ Caltech Techron